เนื่องจากวันนี้ตั้งใจมาเผาตัวเองเต็มที่ก็จะเผาให้สุดค่ะด้วยความเป็น introvert เนาะตั้งแต่เด็กละกระทั่งว่าทำงานแล้วก็ยังคิดแบบนี้อยู่นะก็คือว่าเวลาที่เราไปในที่ที่เจอคนเยอะๆแล้วเขาถามคำถามเราในประเภทที่ว่าเป็นไงมั่งช่วงนี้ยุ่งไหมหมู่นี้ทำอะไรอยู่บ้างแล้วเราน่าจะไม่ชอบเลยนะคะนั้นมีความรู้สึกว่าคำถามพวกนี้เป็นอะไรที่เสแสร้งไม่จริงใจคุณแค่ถามตามมารยาทคุณไม่ได้อยากรู้เรื่องราวในชีวิตฉันมากมายขนาดนั้นสักเท่าไหร่แล้วคำถามพวกนี้น่าจะมีความรู้สึกว่ามันละลาบละล้วงอ่ะมันก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวนะคะก็จะไม่ชอบเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือที่บ้านนัดเนี่ยคุณแม่นัดเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีเลิศมากนะคะแขกไปใครมาที่บ้านมีคนมาคุยกับแม่ตลอดเวลาแล้วแม่นัดเป็นคนคุยเก่งนางรู้ทุกเรื่องถามได้ตอบได้ทุกอย่างไม่ว่าจะแบบวรรณกรรมศิลปะวัฒนธรรมเทคโนโลยีข่าวชาวบ้านหรือว่าปรึกษาปัญหาชีวิตคือนางคุยได้ทุกเรื่องจริงๆและแน่นอนว่าหนึ่งในหัวข้อที่บรรดาแม่ๆเขาชอบคุยก็หนีไม่พ้นเรื่องลูกใช่ไหมคะแล้วเวลาเราได้ยินเขาคุยเรื่องเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่ชอบใจเลยเราก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องมานินทากันด้วยไหนๆวันนี้จะเผาตัวเองก็จะเผาให้ครบทุกด้านนะคะในใจนัดในวันนั้นนะก็มีความรู้สึกแบบนึกดูถูกมองไปที่ผู้ใหญ่พวกนั้นแล้วก็คิดว่าแบบทำไมพูดกันแต่เรื่องไร้สาระจังพูดคุยแต่เรื่องตื้นเขินคุยอะไรที่มันแบบลึกซึ้งมีความหมายไม่เป็นกันด้วยไง เสียเวลาพูดคุยแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบหมดเวลากันไปครึ่งค่อนวันไม่รู้จักหรือไงไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านี่คืออะไรแบบแต่ละคนเนี่ยเอาเรื่องที่บ้านตัวเองโพลธนาให้ชาวบ้านเขารู้กันทั่วกันไปหมดเราเห็นผู้ใหญ่ในชีวิตของเราเป็นแบบนั้นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไม่อะเราไม่ชอบ small talk เลยการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระนี่เป็นอะไรที่แบบฉันไม่ทำแน่ๆฉันเล่ามาตั้งขนาดนี้เนี่ยคุณต้องรู้ได้แล้วนะคะว่านัทเป็นคนที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์เลยนะคะไม่น่าคบสุดๆเลยค่ะเป็นคนแข็งๆค่ะ introvert เนี่ยก็เป็นคนเงียบมากพออยู่แล้วนะแต่แบบมีความคิดแบบเมื่อกี้สุมเข้าไปในหัวมากเข้าอีกเนี่ยยิ่งทำให้เป็นคนยิงแล้วก็ขวางโลกสุดๆเลยค่ะจนทุกวันนี้เนี่ยนัทยังสงสัยเลยว่าแบบพวกเพื่อนๆนัทอะเขาทนคบนัทที่มีนิสัยแบบนี้ได้ยังไงนะคะไม่ได้บอกนะว่านิสัยหรืออาการพวกนี้มันหายเกลี้ยงออกไปจากตัวนะคะแต่ว่าเราในตอนนี้มันก็เป็นรุ่นที่แบบเวอร์ชันที่มันอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมาแล้วเนาะอาการก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะ ช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนัทก็ได้ผ่านประสบการณ์แบบที่เราไม่ได้เจอในตอนที่เรายังเด็กก็เลยทำให้เรามีมุมมองต่อเรื่อง small talk ไม่เหมือนเดิม small talk อ่ะมันไม่ได้ไร้สาระอย่างที่เราคิดหรอกเพียงแต่ว่ามันมีฟังก์ชันการทำงานแบบที่เด็กๆไม่เข้าใจซึ่งพอตอนเนี้ยเราเข้าใจละวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับทุกคนเรื่องนี้วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะอย่างที่เกริ่นไปแต่ต้นว่านั้นมีคุณแม่ที่มนุษยสัมพันธ์ดีเลิศมากนะคะคุณแม่มนุษยสัมพันธ์ดีขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าเวลามีเพื่อนมาที่บ้านหรือว่ากินข้าวด้วยกันกับแม่แค่ครั้งเดียวเนี่ยเพื่อนนั้นก็กลายเป็นแฟนคลับของแม่หมดเลยนะคะคือแม่นัดเป็นคนน่ารักจริงๆแต่ว่าในช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยแกเป็นมะเร็งค่ะ แล้วก็คิดว่าคงเจ็บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ็บจากตัวโรคหรือว่ามันเจ็บเพราะว่าเป็นผลข้างเคียงของการรักษานะคะแต่คิดว่าคงเจ็บมากจริงๆถึงได้ทำให้นิสัยคุณแม่เปลี่ยนนะคะคือแม่กลายเป็นคนดุร้ายแล้วก็ใช้ถ้อยคำร้ายกาจชนิดที่ว่าเราตลอดชีวิตเราไม่เคยเห็นแม่ของเราพูดจาแบบนั้นนะคะแล้วพอเราจะต้องเป็นคนที่มาดูแลแม่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้ใช้เวลากับแม่ของตัวเองแบบเยอะมากนะคะ เวลาแขกไปใครมาเที่ยวหาแม่แล้วก็มาคุยกับแม่เนี่ยปกติเราคงจะไม่อยู่ฟังบทสนทนาของพวกเขาใช่ไหมเราก็จะหนีเข้าไปอยู่ในหลืบในรูของเรานะคะปล่อยพวกผู้ใหญ่คุยกันไปแต่ว่าพอคุณแม่เป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องนั่งอยู่ด้วยตั้งแต่ต้นจนจบแล้ววันเวลามันก็ผ่านไปจนวันหนึ่งเนี่ยนัดก็ได้มาสังเกตตัวเองว่าอยู่ดีๆเราก็มีวิธีการมองคู่สนทนาตรงหน้าไม่เหมือนเดิม คือถ้าเราตัดบทบาทออกไปจากตัวของคู่สนทนาที่อยู่ตรงหน้าบทบาทก็อย่างเช่นคนนี้คือแม่ของเราคือพี่ของเราคือลูกค้าคือเจ้าของบริษัทถ้าเราตัดป้ายแปะที่เราแปะให้เขาออกไปเช่นคนคนนี้น่ารำคาญคนคนนี้ขี้บ่นคนคนนี้น่าเบื่อพอเราแกะป้ายแปะพวกนี้ออกไปให้หมดสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือแค่ว่าคนข้างหน้าเราเนี่ยคือมนุษย์คนหนึ่ง แล้วพอเรามองเห็นเขาเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งแล้วเนี่ยนัดค้นพบว่ามนุษย์มีความคล้ายคลึงกันอย่างไม่น่าเชื่อเขามีความเหมือนเราอย่างไม่น่าเชื่อทุกคนมีวันดีวันร้ายมีวันที่เจ็บปวดวันที่เสียใจวันที่รู้สึกเซ็งตัวเองนะคะ
ทุกคนมีความฝันมีความหวังแต่ละคนเขาก็พยายามอยู่ด้วยกันทั้งนั้นในแบบฉบับของเขาเองนะคะคนเราทุกคนต่างก็แค่อยากจะมีความสุขความสบายใจเท่านั้นเองพอเรามองคนตรงหน้าของเรามองคู่สนทนาตรงหน้าของเราได้แบบนี้ว่าเป็นแบบมนุษย์คนหนึ่งได้แล้วเนี่ยภาพในหัวของเราเสียงรบกวนในหัวของเราเนี่ยมันก็จะแบบถูกตัดออกไปกลายเป็นความว่างเปล่า ยกตัวอย่างพวกเสียงรบกวนในหัวเวลาเราคุยกับคนอื่นนะคะก็อย่างเช่นเขาจะมองว่าเราเป็นคนยังไงนะเขาจะชอบหรือไม่ชอบนะถ้าเราทำแบบนั้นแบบนี้เขาจะเห็นดีเห็นงามกับเราไหมนะเขาจะมองเราในแง่ดีหรือเปล่าเขาจะให้การยอมรับเราไหมเขาจะต้องปฏิบัติกับเราดีเป็นพิเศษสิหรือไม่ถ้าเป็นสายมองโลกในแง่ร้ายก็จะคิดไปล่วงหน้าแล้วว่าเขาคงมองเราไม่ดีเท่าไหร่หรอกถึงเราจะทำอะไรไปเขาก็ไม่ชอบใจอยู่ดีนั่นแหละพอเราตัดบทบาทของคนตรงหน้าเราออกพอเราแกะป้ายแปะของคนตรงหน้าเราออกแล้วเราก็ตัดเสียงรบกวนในหัวของเราออกไปเนี่ย สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือคนตรงหน้าของเราก็ไม่ใช่อะไรเลยนอกจากมนุษย์คนหนึ่งนะคะพอเรามองเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งด้วยกันได้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถปฏิบัติกับเขาได้ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะพอหัวเราว่างอ่ะเราก็จะไม่มีการตั้งธงอะไรไว้ในใจเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเขาจะชอบหรือว่าไม่ชอบเราเขาจะยอมรับหรือว่าเขาจะประทับใจเราไหมเราไม่ได้ต้องการอะไรสักอย่างจากคนที่อยู่ตรงหน้าเรา พอเรามองได้แบบนี้มันจะเป็นการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากความกดดันความคาดหวังที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาตั้งโปรแกรมนี้ใส่ในหัวเรานะคะโปรแกรมในทำนองที่ว่าเธอต้องเป็นลูกกตัญญูเธอจะต้องเป็นพนักงานที่ดีเลิศเธอจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเธอจะต้องเป็นมนุษย์ productive นะคะเราปลดปล่อยตัวเองออกจากความกดดันความคาดหวังของเสียงรบกวนทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ แล้วเราก็แค่อยู่ตรงนั้นณตอนนั้นกับคนคนนั้นการที่เราเข้าหาคนด้วยวิธีนี้มันจะทำให้เราแค่อยู่กับปัจจุบันกับมนุษย์อีกคนหนึ่งแล้วมันจะทำให้เรารับฟังเขาได้อย่างเต็มที่เรารับฟังได้อย่างไม่มีอคติเราไม่คิดอะไรไปก่อนเองล่วงหน้าเราแค่อยู่ตรงนั้น รับฟังเขาแล้วก็พูดคุยได้อย่างสบายใจเวลาที่พูดคุยด้วยวิธีนี้มันจะไม่ใช่การพูดตามมารยาทหรือว่าพูดไปตามสคริปต์ที่ท่องมาแต่ว่ามันจะเป็นการพูดอย่างมีสติเราพูดอย่างอยู่กับปัจจุบันนะคะเวลาที่พูดคุยแบบนี้มันจะทำให้เราสนใจจริงๆว่าคนตรงหน้าเรากำลังพูดอะไรเขาสนใจเรื่องอะไรกันนะเขามีความทุกข์ใจเรื่องอะไรอยู่นะเขาตื่นเต้นกับเรื่องอะไรอยู่นะ วันที่นัดสามารถมองคนที่อยู่ตรงหน้าได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเป็นวันที่เป็นจุดเปลี่ยนของนัดในการพูดคุยกับผู้คนจริงๆค่ะทีนี้ก็มาถึงเรื่องหัวข้อของการ small talk นะว่าเขาคุยอะไรกันมันก็คุยได้ทุกเรื่องนะคะตั้งแต่ดินฟ้าอากาศช่วงนี้เป็นไงบ้างข่าวเด็ดประเด็นร้อนไปจนถึงพอดแคสต์เรื่องล่าสุดที่ฟังหนังสือเล่มล่าสุดที่อ่านนะคะ นัดค้นพบว่าจริงๆหัวข้อของการพูดคุยไม่ได้สำคัญเท่า vibe ในการสนทนานะคะก็คือว่าบรรยากาศในการสนทนาเป็นยังไงเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเราก็จะลืมสิ่งที่เราพูดคุยกันไปแต่ว่าคนจะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกคุณนำพาความรู้สึกแบบไหนมาสู่บทสนทนาล่ะความสดชื่นความกระตือรือร้นความกระฉับกระเฉงความสนุกสนานความตลกขบขันความเบื่อหน่ายหรือว่าความโกรธแค้นนะคะ ไม่นานคำพูดพวกเนี้ยคนก็จะลืมมันไป แต่ว่าคนจะไม่ลืมความรู้สึกที่คุณทำให้เขารู้สึกค่ะ มีงานวิจัยของคุณจินเลียนแซนสตอร์มนะคะอาจารย์แล้วก็นักวิจัยด้านจิตวิทยาว่าด้วยความใจดีจากมหาวิทยาลัยซัสเซ็กซ์ในประเทศอังกฤษนะคะเธอค้นพบว่าปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆที่เรามีให้กันอย่างพวกยิ้มให้กันชมเชยเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าการพูดคุยด้วยสัพเพเหระพวกเนี้ย ผู้คนมองว่าปฏิสัมพันธ์พวกนี้คือความใจดีคือความเอื้ออารีที่มีให้กันนะคะเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆแบบนี้ให้กันมันจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นเราจะอารมณ์ดีขึ้นเราจะมีพลังงานที่ดีมากขึ้นและเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระเนี่ยช่วยกระตุ้นการเรียนรู้นะคะขยายโลกทัศน์ของคู่สนทนาแล้วก็ทำให้คู่สนทนาของเรารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ข้อสำคัญที่สุดเลยประโยชน์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเยอะแยะเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อนหรือว่าคุณเป็นคนที่มาร่วมบทสนทนาก็ตามนะคะประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยทั้งคู่ก็จะได้รับไปเต็มๆร่วมกันค่ะประเด็นหนึ่งที่นัดตอนเด็กๆมองไว้ก็คือทำไมไม่รู้จักพูดคุยเรื่องที่มันลึกซึ้งกันบ้างทำไมถึงพูดคุยแต่เรื่องตื้นเขินไร้สาระนะคะ
ถ้าเป็นนัดในวันนี้เนี่ยก็จะมองว่ากว่าที่เราจะไปถึงจุดที่เราจะพูดคุยเรื่องลึกซึ้งกับใครสักคนได้นั่นแปลว่าเราจะต้องฟูมฟักความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาแบบไต่ระดับขึ้นมาถึงจุดที่เราพร้อมที่จะเปิดใจคุยเรื่องสำคัญของเราให้กับอีกคนหนึ่งรับฟังถูกไหมคะแล้วเราจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาได้ยังไงถ้าเราไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นนะมันก็ค่อยๆสร้างขึ้นมาได้ด้วยการ small talk นั่นเองค่ะ นัดมองอย่างนี้นะคะว่า small talk มันคือเหมือนการวางแผ่นไม้กระดานทีละแผ่นลงไปจนสุดท้ายแล้วมันก็สร้างเป็นสะพานเชื่อมโยงเราต่อเข้ากับอีกคนหนึ่งนะคะพอถึงวันที่เราสามารถเชื่อมโยงตัวเราเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วถึงวันนั้นจะ deep talk หรือ small talk ก็คุยได้หมดนั่นเองค่ะช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้ทีมไม่เป็นทีมบ้านไม่เป็นบ้านกันมานักต่อนักแล้วนะคะแล้วเราจะปิดช่องว่างนี้ได้ยังไงคะวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเริ่มต้น small talk ไปวันละนิดนั่นแหละค่ะสิ่งหนึ่งที่นัดได้เรียนรู้ก็คือไม่มีใครที่อยากจะมีแต่ deep talk ตลอดไปหรอกนะคะเหมือนกับที่เราจะไม่กินอาหาร full course ทั้ง3มื้อเพราะว่าท้องเราจะไม่ย่อยเอา small talk มันคือการก้าวเล็กๆเข้าหาอีกฝ่ายทีละก้าวทีละก้าววางแผ่นไม้ของเราลงไปทีละแผ่นทีละแผ่นเพื่อสร้างสะพานในตอนแรกๆที่คุณยังไม่ชินคุณก็คงจะรู้สึกประดักประเดิดอยู่บ้างอีกฝ่ายหนึ่งก็คงจะรู้สึกงงๆที่ตัวคุณทำอะไรกันนะแต่ว่าพอผ่านไปสักพักพอคุณเริ่มชินพอคุณทั้งสองคนเริ่มสนิทกันเนี่ยความประเดิกนั้นมันก็จะหายไปเราช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์นั้นน่ะมันก็จะเกิดสะพานเชื่อมคุณสองคนไว้ได้ในที่สุดค่ะแล้วคุณล่ะคะมีมุมมองเรื่อง small talk ยังไงบ้างเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ